รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัยบริษัทฟงสุย168ร่วมกับ Insu Mil X รุ่นพิเศษ The Onyx เครื่องดื่มตาช้างฮานามิข้าวเกรียบรวยเพื่อนสวัสดีครับท่านผู้ชมขอต้อนรับสู่รายการคู่หูท่องเที่ยวบัตรทิพย์สัปดาห์นี้พิเศษจริงๆผมมาทริปล่องเรือยอชต์มาพร้อมกับบริษัท Serving Yacht Thailand เป็นบริษัทให้เช่าเรือยอชต์ล่องเรือยอชต์ท่องทะเลผมมาทริป on the sea on the shipสัปดาห์นี้เช่นเคยผมมาที่ท่าเรือยอชต์มารีนาได้ครับเพราะผมมี Mil X รุ่นพิเศษ The Onyx ดับกระหายคลายร้อนด้วยผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มตาช้างเที่ยวทุกที่แบบเพื่อนกันแก๊งกวนเพื่อนฮานามิข้าวเกรียบรวยเพื่อนแล้วมาติดตามชมดูซิว่าวันนี้เกาะแต่ละเกาะมีความสวยงามขนาดไหนแล้วก็แตกต่างกันอย่างไรความสวยงามภายในใต้น้ำนั้นเป็นยังไงบ้างแต่บอกกันไว้ว่ามาดำน้ำแล้วอย่าจับอย่าต้องปะการังจะรับความเสียหายรับชมในช่วงแรกก่อนนะครับสาระดีๆจากบริษัท Serving Yacht Thailand รับชมในช่วงแรกครับช่วงสวัสดีประเทศไทยสนับสนุนโดย Insu Mil X รุ่นพิเศษ The Onyx เครื่องดื่มตาช้างฮานามิข้าวเกรียบรวยเพื่อนท่านผู้ชมมาช่วงนี้ช่วงสวัสดีประเทศไทยนะในรายการคู่ท่องเที่ยวในสัปดาห์นี้เพื่อนำพาเพื่อนบ้านนะครับมาท่องเที่ยวสมัยปัจจุบันเที่ยวแบบแฟชั่นคือล่องเรือยอชต์ถ้าพูดคำว่าเรือยอชต์ปั๊บเนี่ยโอ้โหบางคนฟังแบบเฮ้ยเรือยอชต์มูลค่าลำหนึ่งเนี่ยมันหลายสิบล้านโอกาสที่จะมาล่องเรือยอชต์นั้นมันเป็นไปได้ยากก่อนที่จะมาท่องเที่ยวล่องเรือยอชต์มาเข้าใจก่อนครับว่านิยามของว่าล่องเรือยอชต์คืออะไรกับบริษัท Serving Yacht Thailand คนข้างๆผมนี่คือเป็นผู้บริหารครับสวัสดีครับก่อนอื่นแนะนำตัวที่หนึ่งฮะผมทั่วนันท์ธนภาควิสิทธิ์นะครับเป็น CEO ของบริษัท Serving Yacht Thailand บริษัทเราที่ก็ก่อตั้งมาได้ประมาณ 4-5 ปี การล่องเรือยอชต์นี่คือการท่องเที่ยวนะครับเชิงอนุรักษ์เราจะพานักท่องเที่ยวเนี่ยไปเที่ยวชมเกาะโดยที่ไม่ทำลายธรรมชาติเราก็สามารถที่จะสัมผัสกับปะการังหรือปลาสวยงามได้ใต้ท้องทะเลโดยที่ล่องเรือยอชต์ไปในราคาที่ประหยัดทุกคนสามารถมาได้นะครับประหยัดนี่ยังไงครับถ้าเฉลี่ยต่อคนนะครับสมมติเป็นการเหมาเรือยอชต์ 30,000 บาทมาได้20คนตกคนละ1,000 กว่าบาทประมาณ1,000 กว่าบาทครับยังมีบริการในเรื่องของอาหารมีน้ำแข็งมีน้ำอัดลมมีผลไม้ให้มีอาหารด้วยแต่ละ1ทริปเที่ยวเนี่ยฮะประมาณกี่ชั่วโมงถ้าครึ่งวันก็4 ชั่วโมง4 ชั่วโมงเราก็จะไปที่อันซีพัทยาไปเกาะพรามน้อยไปหาดทรายแก้วแล้วก็ไปเกาะเป็ดการบริการแล้วก็ความปลอดภัยเราเน้นที่สุดคือเรื่องความปลอดภัยของลูกค้านะครับมาอันดับหนึ่งเลยเราส่งลูกเรือทุกคนกัปตันทุกคนไปเรียน Safety and Rescue ถ้าเกิดมีเหตุการณ์อะไรเราสามารถที่จะช่วยเหลือลูกค้าได้ทันท่วงทีช่วงที่มีพายุเข้าเนี่ยเราจะรู้ล่วงหน้าเราจะมีโปรแกรมอยู่แล้วว่าเราสามารถที่จะพยากรณ์อากาศได้อย่างแม่นยำมีพายุมาเราก็จะแจ้งลูกค้าว่าขอให้เลื่อนไปก่อนนอกนั้นออกได้ทุกวันครับพัทยาเนี่ยเที่ยวได้ตลอดหน้าฝนก็เที่ยวได้ฝนตกบนฝั่งพอออกทะเลเนี่ยไม่ตกเพราะว่ามันมีอิทธิพลของลมบกลมทะเลท่านผู้ชมฮะเดี๋ยวผมจะขึ้นเบอร์ข้างล่างนะถ้าเกิดท่านใดชมแล้วอยากจะมาทริปแบบที่ผมมาโทรมาติดต่อสอบถามได้นะช่วงหน้านะเราจะพบกับกูรูนะคนที่รู้เทคนิคเกี่ยวกับเรือลำนี้เป็นอย่างดีครับผมแล้วก็ไปพบกับนางฟ้าสาวสวยนะมาคอยบอกว่าทริปนี้แหละเราจะไปที่ไหนบ้างวันนี้นะต้องขอบคุณคุณโจมากขอบคุณครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราพักสักครู่นะฮะแล้วพบกันในช่วงหน้านะครับช่วงท่องเที่ยวทั่วไทยพักสักครู่ครับช่วงท่องเที่ยวทั่วไทยสนับสนุนโดย Insu Mil X รุ่นพิเศษ The Onyx เครื่องดื่มตาช้างฮานามิข้าวเกรียบรวยเพื่อน
ท่านผู้ชมฮะท่องเที่ยวทั่วไทยฮะในสัปดาห์นี้นะครับทริปแรกนะครับจะมาเที่ยวที่เกาะคามน้อย เมื่อต้นช่วงนะครับท่องเที่ยวไทยก็ได้ทราบนะครับว่าเรือลำนี้ชื่อเรือว่าประเภทอะไร ความโดดเด่นของเรือนี้เนี่ยเป็นอย่างไรบ้างก่อนที่ไปเที่ยวนะครับเรามาทราบกับทริปแมเนเจอร์นะครับของซิลวิงยัตไทยแลนด์สัปดาห์นี้จะพาผมไปที่ไหนบ้างสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ แนะนำตัวนิดนึงครับ ค่ะ ชื่อคณชาเพชรสว่างเกิดนะคะ หรือว่าบีนะคะ เป็นทริปแมเนเจอร์ประจำสาขาพัทยาของบริษัทเซลลิงยาไทยแลนด์ค่ะ ซิลวิงยัตไทยแลนด์เนี่ยมีทั้งหมดหลายจังหวัด ใช่ พัทยาภูเก็ต ค่ะ แล้วก็กระบี่ ค่ะสำหรับทริปนี้เป็นทริปเต็มวันของเรานะคะ 8 ชั่วโมงค่ะ 8 ชั่วโมง ค่ะ เราก็จะไปเที่ยวทั้งหมด 3 จุด จุดแรกก็คือเกาะคามน้อยนะคะ เราจะไปดำน้ำบริเวณรอบๆเกาะ ความสวยงามหรือความโดดเด่นคืออะไร ปะการังค่ะ เราจะดำน้ำบริเวณรอบๆเกาะจะมีแนวปะการังอยู่ค่อนข้างเยอะนะเกาะนี้เราจะไม่สามารถขึ้นไปบนหาดทรายได้ เพราะว่าเป็นเขตอนุรักษ์ของทางทหารนะคะ เกาะที่ 2 ครับผม จุดที่2นะคะจะเป็นหาดทรายแก้วนะคะ ทรายแก้ว หาดทรายแก้วเนี่ยเราจะสามารถขึ้นไปเดินเล่นบนหาดทรายได้ หาดทรายเนี่ยเป็นหาดทรายขาว มีเม็ดทรายละเอียดระยะเนี่ยยาวประมาณ 1,700 เมตรเลย เกาะที่ 3 ครับ จุดที่3นะคะจะเป็นเกาะลิงหรือว่าที่เขาเรียกกันว่าเกาะเกร็ดแก้วนะคะ ใช่ไหมนิมมังกรป่ะ ไม่ใช่ใช่ไหมฮะ ตรงบริเวณข้างๆมีอยู่นะคะเกาะเกร็ดแก้วเนี่ยข้อจุดเด่นของเขาจะมีลิงอาศัยอยู่บริเวณนั้น เราจะไปให้อาหารลิงกัน ครับ ค่ะหรือว่าเน้นเป็นการไปจอดเรือเพื่อปาร์ตี้ก็ได้เพราะว่าตรงจุดนั้นเนี่ยคลื่นลมจะค่อนข้างนิ่งนิดหนึ่งสามารถเปิดเพลงเต้นบนเรือได้เลย ท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปติดตามชมดูซิว่าทริปแรกเนี่ยที่จะไปกับซีวิงยัตไทยแลนด์เป็นบริษัทที่ให้เช่าเรือร่องเรือยอชต์เกาะคำน้อยเนี่ยจะสวยงามขนาดไหน จะสวยอย่างตามที่คุณบีว่าหรือเปล่านะครับผมแล้วก็สวยยิ่งกว่าคุณบีหรือเปล่าติดตามชมฮะเมื่อต้นช่วงนะได้พบกับคุณบีนะเดี๋ยวจะลงไปชมใต้น้ำตามคำบอกกล่าวของคุณบี โดยที่มีคุณป๋องสวัสดีครับคุณป๋องข้างล่างนี่สวยมากนะ สวยครับพอใช้ได้อยู่ครับ อันนี้คุณเป็นหน่วยรักษาความปลอดภัยหรือว่าไงฮะ ใช่ครับ โอ้แล้วข้างล่างนั้นสวยงามขนาดไหน ก็ต้องไปดูเองดีกว่าครับ How you feel Everything was great in this trip. in the trip Sailing yacht, yeah, it's very good company. เป็นไงบ้างน้อง ก็ดีครับ ดีนะอยาก ต้อง อยากเที่ยวไหม อยากเที่ยวเดี๋ยว อ ล ยาก ง ไปดูใต้ทะเลไหม อยากครับ อยากนะ จะไปดูว่ามันยังสมบูรณ์อยู่ไหมข้างล่าง แล้วอยากฝากอะไรถึงนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยว ก็มาเที่ยวกันเยอะๆครับกับ Sailing Yacht Thailand ฝากเอาไว้นิดนึงท่านผู้ชมครับ มาเที่ยวแล้วเนี่ยดูแต่ตามืออย่าต้อง ท่านดำลงไปแล้วเนี่ยเห็นปะการังก็อย่าไปจับอย่าไปแตะปล่อยเขาไปตามธรรมชาติ เพราะว่าแตะปั๊บเนี่ยมันจะเกิดความเสียหาย ที่ Sailing Yacht Thailand เนี่ยก็ยังมีทริปปลูกปะการัง ถ้าเรามีโอกาสเราจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะพร้อมกับ Sailing Yacht Thailand นะครับว่าปลูกปะการังเนี่ยมันเป็นมาอย่างไรนะครับเป็นไงฮะน้องชื่ออะไรฮะ พันครับ เป็นไงบ้างมากับทริป ก็สนุกมากครับ อาหารอร่อยไหม อาหารอร่อยครับ บริการดี มีความเป็นprofessional สูงครับ ทุกคนที่กำลังหามาเที่ยวตอนวีคเอนอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เป็นทางเลือกที่ดีครับ มาร่วมสนุกกัน เดี๋ยวเราไปลงไปใต้น้ำไปชมแล้วขึ้นมาบอกเพื่อนมาว่าเราให้เงินกี่ดาว แต่บอกว่าบริการของซิวิยัตไทยแลนด์นั้น ผมให้ 5 ดาวอะไรครับ หลังจากที่ไปดำน้ำกับทริปเซลวิงยัตไทยแลนด์พร้อมกับนะฮะน้องๆนะครับเป็นแก๊งนะ3 หนุ่ม 3 มุม เดี๋ยวมาถามความรู้สึกดีกว่า หลังจากที่ได้ไปร่วมทริปกับผมดำน้ำไปแล้วความสวยงามเนี่ยสวยขนาดไหน ข้างล่างก็ปะการังก็ยังสมบูรณ์อยู่เลยครับก็มีทั้งปลาหลากหลายชนิดครับให้เห็นธรรมชาติสวยๆได้เหมือนกันครับ ผมคิดว่าปะการังมันยังมีหลากหลายสีมากมายให้ชมดูนะครับ แล้วก็ปลาก็มีเยอะอยู่เหมือนกันเพิ่งไปเจอปลากระเบนมาด้วยนะครับ ใช่ครับ น้องเอาฮะ ผมว่าที่นี่นักท่องเที่ยวยังไม่มากทำให้ธรรมชาติค่อนข้างสมบูรณ์นะครับดำน้ำต้องระวังหอยเม่นนะครับคือหอยเม่นมันเยอะมาก ท่านผู้ชมฮะถ้าเกิดว่าท่านชมแล้ว
ทั่วไทยสนับสนุนโดย Isuzu Mu X รุ่นพิเศษ The Onyx เครื่องดื่มตาช้างฮานามิข้าวเกรียบรวยเพื่อนท่านผู้ชมครับมาพบกันในช่วงของอร่อยทั่วไทยสัปดาห์นี้มื้อนี้เรียกว่าสุด VIP จริงๆก็หลังจากที่ไปดำน้ำที่เกาะขามานะครับผมแล้วก็ขึ้นมาอร่อยทั่วไทยคนข้างๆผมเป็นอีกหนึ่งท่านนะครับเป็นดีเรคเตอร์ของเซลวิ่งนะครับยาร์ชไทยแลนด์นะครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับแนะนำตัวนิดนึงครับผม ค่ะชื่อเติร์กนะคะกัญญารัตน์รูปขจรค่ะเป็น Product Director ของ Sailing Yacht Thailand ค่ะ อาหารบนโต๊ะเนี่ยเป็นอาหารที่เซลวิ่งยักษ์ไทยแลนด์เนี่ยจัดให้กับนักท่องเที่ยวที่มาดำน้ำ ใช่ค่ะ ก็คือจะรวมอยู่ในแพ็กเกจเหมาลำเรือยอชต์ เลย ค่ะ แล้วอย่างทริปที่ผมมาเนี่ยฮะทริปวันเดย์เนี่ยตกเท่าไหร่ฮะคนหนึ่งเท่าไหร่ ถ้าเป็นเหมาลำจริงๆก็ราคาตามขนาดเรือ ถ้าไซส์ประมาณนี้ก็อยู่ที่ 30,000 กว่าบาท 30,000 กว่าบาทนะครับรวมอาหารทุกอย่าง รวมอาหารค่ะ อาหารนี่ปกตินี่ให้กี่อย่างกี่เมนูครับ คือจริงๆอาหารเนี่ยเราจัดได้ตามความต้องการของลูกค้า แต่ถ้าเกิดว่าสแตนดาร์ดก็ประมาณ 5-6 เมนู 5-6 เมนู ค่ะแต่ลูกค้าบางกรุ๊ปอยากจะเน้นอาหารเบาๆ เบาๆเราก็จัดให้ได้อาจจะเบากว่านี้ หรือบางกรุ๊ปอยากได้อาหารแบบหรูๆหนักๆเป็น lobster มีแชมเปญอะไรอย่างนี้ก็จัดได้เหมือนกัน ในราคาที่อินคลูดอยู่ในการเซอร์วิสในการเช่าเหมาเรือแล้ว ใช่ค่ะ อย่างข้างหน้าที่เป็นเมนูอะไรอันนี้ เมนูนี้เป็นบาร์บีคิวไก่นะคะ จะเป็นสูตรพิเศษของเราเลย เหร ค่ะ อขอลองได้ไหมครับ ได้เลยค่ะ แล้วเมนูนี้ครับ เมนูนี้คือปลาหมึกผัดไข่เค็มค่ะ โอ้ นี่คนจีนชอบก็ว่าเป็นเมนูเศรษฐีของคนเศรษฐีทางคุณเติ้งบริษัทเทรลวิ่งย้านไทยแลนด์มีครัวกลางเองนั่นแหละครับผม นี่ค่ะเป็นแผนกแคทเทอริงค่ะลองเมนูนี้ไหมคะ เมนูนี้ไข่ตุ๋นทะเลหม้อไฟนะหน้าตาอาจจะดูธรรมดาแต่รสชาติเด็ดมาก ท่านผู้ชม อย่างนี้ไม่ธรรมดาแล้วครับ สุดพิเศษซุปเปอร์ VIP นะครับ อยากให้ท่านผู้ชมเนี่ยมาท่องเที่ยวนะฮะดำน้ำนะกับเซอร์วิ่งยักษ์ไทยแลนด์เนี่ยท่านผู้ชมคงจะต้องรู้สึกแฮปปี้เอนดิ้งเหมือนกับผมแน่นอนเลยยอดอะอาหารเนี่ยไม่ใช่ว่าเป็นอาหารแบบทั่วๆไปนะ ค่ะ นี่ผมว่าอาหารอยู่ตามภัตตาคารเลยนะคุณเติ้งมีร้านอาหารด้วยเหรอครับ ใช่ค่ะเคยดูแลร้านอาหารแล้วก็เอาเมนูที่สามารถทำขึ้นเรือได้ลองมานำเสนอบนเรือ ต่อไปเมนูนี้คือเมนูอะไรฮะ นี่คือต้มยำกุ้งน้ำข้นค่ะ ในเมนูนี้ก็เป็น ปูนึ่งค่ะประมาณนึง ปกติเมนูเนี่ยก็จะจัดเซตตามจำนวนคน ใช่ค่ะ เดี๋ยวให้คุณเติร์กช่วยเชิญชวนนะสำหรับใครที่อยากจะมาเที่ยวนะฮะทริปล่องเรือยอชต์ดำน้ำชมปะการังให้อาหารลิงครับเชิญฮะ ค่ะสำหรับท่านผู้ชมทางบ้านนะคะ สามารถติดต่อเราได้หากต้องการลองมาเปิดประสบการณ์ใหม่ท่องเที่ยวทางเรือยอชต์ไม่ว่าจะเป็นแบบเหมาล ครับ ำจอยทริปหรือจะลองหัดแล่นเรือใบ ก็คือติดต่อมาที่เบอร์ข้างล่างนี้ได้เลยค่ะ วันนี้ก็ต้องขอบคุณนะครับ คุณเติร์กมากขอบคุณครับ ค่ะ ท่านผู้ชมฮะยังมีอีกนะครับผมในการท่องเที่ยวนะครับล่องเรือยอชต์กับ Serving Yacht Thailand นะติดตามชมต่อนะสำหรับสัปดาห์นี้นะครับผมคุณเติร์กและทีมงานนะครับ ขอกล่าวคำว่านอนหลับฝันดีกู๊ดไนท์ราตรีสวัสดิ์ครับ สัปดาห์นี้นะครับมาท่องเที่ยวที่ตลาดน้ำแห่งนี้นะตลาดน้ำล่มบวรนะครับท่านผู้ชมบ้านเนี่ยเดินทางมาเที่ยวแล้วได้มากกว่าอิ่มท้อง